ยมวิทยานะคะประกาศเตือนเรื่องของพายุโพดุลฉบับสุดท้ายแล้วนะคะก็คือฉบับที่17นะคะเตือนค่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้พายุโพดุลเนี่ยนะคะจะทำให้ภาคเหนือและภาคกลางเจอฝนตกหนักถึงหนักบ้างนะคะโดยบางจุดบางพื้นที่เนี่ยอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะโดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลจะกระทบจนถึงวันพรุ่งนี้คือ1 กันยายนนะคะลองฟังคำเตือนกันหน่อยนะคะว่าคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ที่ทางกรมอุตุได้เตือนหรือเปล่านะคะมีหลายภาคเลยนะคะภาคเหนือค่ะคือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคกลางนะคะคือจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีและนครสวรรค์ส่วนภาคตะวันออกนะคะคือจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดค่ะส่วนภาคใต้นะคะคือจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาและภูเก็ตนะคะส่วนทางจิสดาค่ะสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพน้ำท่วมจากภาพถ่ายดาวเทียมอันนี้เป็นเวลาตั้งแต่ตอนเช้านะคะของวันนี้นี่เองนะคะก็พบว่าจุดที่เป็นสีฟ้าอ่อนเห็นนะคะในภาพนี้นะคะเป็นบริเวณที่มีน้ำท่วมเป็นหย่อมๆนะคะทั้งที่มหาสารคามนครราชสีมาขอนแก่นบุรีรัมย์ชัยภูมิอุดรธานีกาฬสินธุ์สุรินทร์นะคะรวมเนื้อที่เนี่ยเกือบ300,000 ไร่ซึ่งส่วนใหญ่กระจายในที่ลุ่มการเกษตรแล้วก็บริเวณริมแม่น้ำสายหลักกับลำน้ำสายย่อยนะคะทีนี้เรามาดูปริมาตรน้ำในเขื่อนกันบ้างดีกว่าคุณสุทธิวัฒน์คะในเขื่อนใหญ่นะคะหลังจากที่เจอฝนตกหนักแทบจะทั่วทุกภาคนะคะปรากฏว่าเขื่อนภูมิพลเนี่ยมีปริมาตรน้ำท่วมนะคะถือว่าบวกขึ้นนะคะ36%นะคะตอนนี้มี 4,851 ล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนสิริกิติ์ก็เช่นกันค่ะบวกขึ้นเกือบ 50% เลยนะคะมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 4,668 ล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนสิรินธรค่ะมีปริมาตรน้ำรวมอยู่ที่ 1,358 ล้านลูกบาศก์เมตรเขื่อนศรีนครินทร์อยู่ที่ 14,276 ล้านลูกบาศก์เมตรและเขื่อนวชิราลงกรณ์มีปริมาตรน้ำรวม 6,811 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะส่วนเขื่อนรัชประภานะคะมีปริมาตรน้ำอยู่ที่ 3,705 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะภาพรวมเขื่อนที่มีสัดส่วนน้ำกักเก็บสูงสุดคือเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะอยู่ที่ 80% นะคะรองลงมาก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์และเขื่อนแก่งกระจานอยู่ที่ 77% ส่วนที่เขื่อนปราณบุรีสิรินธรกิ่วลมและรัชประภาเนี่ยสัดส่วนน้ำกักเก็บอยู่ที่ 66-70% ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอีก13แห่งนะคะ13เขื่อนที่ระดับน้ำยังน่าเป็นห่วงเพราะว่าบางจุดเนี่ยไม่เจอฝนตกใส่ไงใช่ไหมคะน้ำไม่ไหลเข้ามานะคะก็มีสัดส่วนน้ำกักเก็บเนี่ยไม่ถึง 30% ค่ะ